17절. ข้อที่17นะครับ มีคนที่ช่วยกันนะครับ ตั้งแต่นั้นมาพระเยซูได้ทรงบัญญัติว่ากลับตัวกลับใจเสียหายเพราะอนาคตของตัวเองได้แล้ว 여기에 회개라고 하는 단어가 나오는데 이것은 어떤 사람이 잘못된 길로 가다가 돌이키는 걸 얘기합니다. คือว่าทีนี้มีคำศัพท์ที่ขึ้นเป็นกลับใจใหม่นะครับคือกลับใจใหม่ของหมายว่าเขากำลังจะเดินหน้าอยู่นะครับแต่เมื่อเขาเข้าใจแล้วโยนกลับคือว่าเปลี่ยนทางนะครับ 하나님을 부인하고 하나님을 부인을 안 믿고 다른 종교를 믿거나 종교가 없거나 다른 하나님을 떠나서 살던 사람이 하나님께 돌이키는 겁니다. คือว่าทางของนั้นเขาเลือกไว้อาจจะศาสนาก็ได้หรือความคิดของเขาก็ได้กำลังจะเดินแต่เมื่อเขารู้พระคุณของพระองค์แล้วโยนกลับนะครับโยนกลับทางของพระเยซู 누가복음 15장에서는 ลูกาบทที่15ว่า 아버지를 떠난 아들이 잘못을 깨닫고 돌아오는 걸 얘기했어요. คือว่าลูกที่สองเขาเข้าใจเขาลงทางและโยนกลับมาหาบิดาของเขานะครับ 돌아오는 거예요. 회개. โยนกลับนะครับโยนกลับนะครับ 그다음에 คือใกล้เป็นยูทอนนะครับยูทอน 그다음에 이제 성경은 돌아온 아들이 이제 하나님을 떠났다가 회개하고 돌아온 아들이 돌아와서 어떻게 살 것인가를 말하고 있습니다. คือว่าพระคัมภีร์หมายถึงที่เมื่อเขาจะโยนกลับแล้วควรจะทำอะไรต่อเมื่อโยนกลับแล้ว 그 말씀은 이제 요한일서 1장에 나와 있습니다. นี่คือเป็นหนึ่งโยนให้เราพอถึงหนึ่งโยนนะครับบทที่1นะครับ 요한일서 1장 8절을 보시겠습니다. โยนหนึ่งโยนนะครับหนึ่งโยนบทที่1นะครับ 8절만 먼저 읽어보시죠. หนึ่งโยนบทที่1นะครับข้อที่8นะครับข้อที่8นะครับหนึ่งโยนบทที่1ข้อ8นะครับ ถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาปเราก็ลงตนเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลย 그러니까 이제 여기 1장 8절에서는 예수님이 내 죄를 용서하시기 때문에 내가 죄인이 아니지만 죄를 안 지었다고 한다면은 그건 다르다. คือว่าที่นี่หมายถึงพระเยซูยกโทษบาปเราแล้วนะครับคือว่าเราไม่ได้เป็นคนบาปแต่ความแนวคิดของเรานี่เราไม่มีบาปไม่ได้ทำบาปนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ 구원받기 전이나 구원받은 이후에도 우리는 여전히 육신이 있기 때문에 죄를 짓습니다. แท้จริงเรามีเนื้อหนังแล้วนะครับก่อนถึงเชื่อพระเยซูหรือหลังถึงเชื่อพระเยซูเราทำบาปแน่นอน 그래서 만약에 구원받은 이후에 우리가 짓는 죄를 질문하고 그 죄를 응징한다면 우리는 지옥에 가요. ถ้าพระเจ้าเราโทษกับหลังเชื่อแล้วคือทำบาปนี้ทำบาปนั้นเราตกไปได้ 그러므로 모든 죄를 용서받았기 때문에 죄인은 아닙니다. คือว่าเราอภัยโทษความบาปของเราทั้งสิ้นเลยเราไม่ได้คนบาปไม่ได้ฐานะที่คนบาป 이제 그러나 우리가 돌아온 자식으로서 살아가는데도 죄를 지쳐 แต่เราเป็นคนที่ลูกที่สองโยนกลับมาแล้วนะครับ แต่เขาจะทำบาปอีกต่อได้ 여기 죄 없다 하면 그 말이 그런 뜻입니다. คือที่นี่บอกว่าคือถ้าเราทั้งหลายว่าเราไม่มีบาป 죄인은 아니지만 우리가 살아가면서 실수하고 잘못한 죄가 있어요. เราไม่ได้เป็นคนบาปนะครับแต่เรามีลมพิษได้ 그럴 때 우리가 어떻게 할 것이냐? ทางนั้นเราจะควรจะทำอะไร 거기 보니까 만일 9절에 나와 있습니다. ข้อที่9นะครับ 9절 한번 읽어보죠. ถ้
ถ้าเราสารภาพบาปกับของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงยกบาปที่เราและจะไม่ทรงจะทำทั้งสิ้น 그게 이제 자백이라고 하는 뜻입니다. นี่คือเป็นการสารภาพบาปครับ 자백. คือสารภาพบาป 죄를 뉘우치고 하나님 앞에 입으로 자백한다는 뜻입니다. เขาเข้าใจความบาปของตนและทูลขอพระองค์ 그게 구원받은 성도가 이 땅에 살면서 잘못하고 실수할 때에 늘 죄를 뉘우치고 반성하고 자백하는 삶을 살아야 합니다. ฉะนั้นคนที่ได้รับความโปรดนั้นเขาต้องพยายามให้ชีวิตที่บริสุทธิ์เลยเราทำผิดพลาดแล้วต้องให้สารภาพกับพระเจ้า 이 자백한다고 하는 이 단어는 동의한다는 뜻입니다. คือ 동의한다. สารภาพคือความหมายว่าฉันก็ยอมรับแล้ว 예, 부모가 자식에게 너 왜 그렇게 했어 하고 종아지를 때리면서 혼내죠. คือว่าถ้าลูกที่ผิดพลาดแล้วใช่ไหมแต่ฉะนั้นบิดากำมันดาลงโทษให้กับลูกใช่ไหม 그럴 때 아버지 잘못했어요 하고 비는 것은 แล้วลูกที่ตอบกับบิดาว่าขอโทษครับ 아버지가 지적한 죄에 대해서 동의한다는 뜻입니다. คือความหมายว่าเราโทษของบิดาแต่ลูกที่ยอมรับแล้วว่าคำกล่าวโทษของบิดา 그러니까 구원받은 사람은 성령께서 내 안에 계시는 거예요. คือว่าคนที่ได้รับความรู้นั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในตัวเราแล้วนะครับ 예, 그래서 성령께서 너 예수 구원받고 내가 너를 죄를 용서했는데 왜 또 잘못하느냐 이렇게 질문을 채찍을 합니다. คือว่าเขาจะกล่าวโทษให้ว่าท่านได้รับความรู้แล้วว่าท่านทำไมลงผิดต่อ 그래서 이제 주님 잘못했습니다. 내가 또 오늘 죄를 지었습니다. 하고 죄를 뉘우치는 삶을 사는 거예요. ก็เลยการดำเนินชีวิตแล้วว่าก็เราโทษก็ว่ายอมรับแล้วว่าเราเป็นผิดพลาดแล้วขอพระเจ้าทรงอภัย 예, 그래서 이제 첫 번째 이것을 정리해서 ก็ 말씀드리겠습니다. อันนี้สรุปแล้วว่า 첫 번째 회개하고 돌아올 때는 우리가 신분이 바뀝니다. 구원받게 되는 거죠. คือว่าเมื่อเราเนี่ยได้รับความรู้แล้วอันนี้คือเราเป็นผู้เรียนฐานะของเรานะครับ 마귀 자식에서 하나님 자식으로 신분이 바뀐 거예요. คือว่าลูกของมารซาตานผู้เรียนมาเป็นลูกของพระเจ้า 두 번째 죄를 자백하는 것은 어떻게 달라지는가? การสารภาพเป็นครั้งที่สองเมื่อได้รับความรู้แล้วสารภาพครั้งนั้น 하나님 아버지 앞에서 부끄럽지 않은 자식이 되는 거예요. คือว่าเขาเป็นไม่มีการละอายลูกของพระเจ้าต่อหน้าพระเจ้า 아까 회개는 마귀 자식에서 하나님 자식으로 지옥에서 천국으로 바뀐 거고 การกลับใจใหม่ครั้งแรกนั้นเป็นลูกของมารนะครับแต่เปลี่ยนมาเป็นฐานะที่ลูกของพระเจ้า 우리가 죄를 뉘우치고 자백하는 삶은 내가 하나님 앞에서 쓰임받을 만한 좋은 자녀로 성장해 가는 것입니다. หลังจากเราได้รับความรู้แล้วอาจจะลงผิดคือเมื่อที่เราสุกปรกแล้วล้างไปนะครับ ให้ 거기는 สารได้พระเจ้าจะใช้ได้ชีวิตของเรา 거기에는 예수님이 나를 위하여 죽으셨는데 내 죄를 다 위하여 죽으셨는데 내가 주님을 더 기쁘게 드려주겠다 하는 깨달음이 중요한 것입니다. คือว่าสิ่งสำคัญที่เข้าใจพระเจ้าจะอภัยโทษเราแล้วเราเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วต้องติดตามพระองค์คือเข้าใจจุดนี้มากกว่า 그래서 죄를 뉘우치고 반성하는 삶을 사는 ก็ 거죠. เลยชีวิตของเราสารภาพกับหลังจากเชื่อในพระเยซู 이것이 1장 และดำเนินต่อ 1절 8절 9절 말씀. นี่เป็นหนึ่งโยนบทที่ข้อ8กับ9นี้เป็นการแก้ไขหลังเชื่อพระเยซูนะครับ 이해가 되셨습니까? เข้าใจไหมครับแยกส่วนหนึ่งนะครับ 그게 자식한테는 불효자가 있고 효자가 있잖아요. คือว่ามีลูกก็คนที่ติดตามพ่อบิดามารดานะครับแต่คนที่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เราครับก็มีใช่ไหมครับ 구원받은 사람이 자주자주 죄를 뉘우치고 반성하는 삶을 살면 효자가 되는 것이죠. คือว่าคนที่ได้รับความรู้นั้นเขาเข้าใจสำนึกว่าผิดเองนะครับเขาเป็นเหมือนที่บริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น 하나님을 기쁘시게 하는 자녀가 되는 거죠. คือว่าสุดท้ายเขาชีวิตของเขาพระเจ้าจะชื่นชมยินดีในลูกของเรา 예,
그러나 그 구원받은 사람이 함부로 살면 하나님을 슬프게 하는 것이죠. ถ้าแต่คนที่ได้รับความรู้แล้วเขาไม่ได้ตามชอบพระทัยนั้น 자식은 자식인데 부끄러운 자식. เขาเป็นลูกแท้จริงแต่ลูกที่อายนะครับ 하나님 앞에 가서 상급이 없는 거죠. เขาไม่มีความเมตต่อหน้าพระเจ้า 물론 지옥은 안 갑니다. เขาไม่ได้ตกไปนรกนะครับ 그러나 하나님 앞에서 책망 받고 부끄러움 당한다고 성경이 많이 나와 있습니다. แต่พระคัมภีร์มีหลายที่หลายข้อที่บอกว่าเขาเมื่อพบกับพระเยซูมีการละอายนะครับไม่มีบาปแน่นะครับ 그러니까 내가 이제 자녀로서 사는 것과 죄인으로서 사는 것은 다르다. คือว่าอันนี้เป็นแยกชัดเจนนะครับ เราเป็นลูกของพระเจ้า หรือ하나님의 자녀 하나님의 자녀로서 내가 사는 것과 또 내가 이제 그냥 하는 자녀로서 사는 것과 사는 것은 죄인으로 사는 것과는 다르다. คือว่าแตกต่างกันที่เราเป็นลูกของมารกับลูกของพระเจ้านี่เป็นแตกต่างกันมากนะครับ 천국 가는 문제는 확실히 해결됐는데 คือว่าแก้ไขได้แน่นอนที่ขึ้นไปสวรรค์ 내가 이제 부끄럽지 않은 자식이 되는 것만 남았다. คือว่าที่เหลือที่เป็นเราเป็นลูกที่ดี ไม่ได้ลูกที่ละอายต่อสายพระเนตรของพระองค์นะครับ 이해되십니까? เข้าใจไหมครับ 예. 또 질문 있습니다. นำเขารับเชื่อ เขาได้รับความรอดหรือเปล่า แล้วก็อีกประเภทคนประเภทที่สองก็คือเขาปฏิเสธเรื่องราวขององค์พระเยซูมาตลอดชีวิต แล้วช่วงเวลาสุดท้ายที่เขาล้มป่วยก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เรานำเขารับเชื่อเขาได้รับความรอดแตกต่างกันไหมครับ คือหมายความว่าคนที่ยอมรับใช่ไหมคนที่ยอมรับกับคนที่ไม่ยอมรับ แต่สุดชีวิตสุดท้ายนี่เขาก็รู้จักพระเจ้าใช่ไหมความหมายทั้งอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับ อย่างนั้นเป็นอะไรบ้างใช่ไหม ครับ 예수를 그냥 믿고 잘 살다가 죽는 삶과 전혀 믿지 않고 살다가 마지막에 믿는 사람들과의 다른 게 뭐냐 그렇게 얘기했어요. 예, 이제 마지막 죽기 직전에 하나님 앞에 돌아온 사람도 있고 일찍 믿고 주님 앞에 가는 사람이 있는데 คือว่ามีคนที่ทั้งชีวิตของเขาไม่เชื่อพระเยซูแล้วก็ถึงมาล่าสุดที่เจบกับพระเยซูเนาะ 첫째로 이제 다른 것은 먼저 일찍 믿는 사람은 하나님께서 주신 기회를 빨리 잡은 사람이죠. คือว่าคนที่พระเจ้าให้โอกาสคนที่ยังไม่ได้เป็นที่ตั้งตรงไปเชื่อพระเยซูนั้นเขามีโอกาสที่เร็วกว่าคนนั้นแล้วก็จะเป็นไปอยู่ 그러나 이제 나중에 죽기 직전에 믿는 사람들은 하나님 앞에서 정말 기회를 놓칠 뻔하고 지옥 갈 뻔한 사람이에요. คือ 그걸 ว่า 알고 있는 คนที่ชีวิตสุดท้ายเชื่อพระเยซูนั้นจริงๆเขาก็อาจจะเสียโอกาสแต่ได้เข้าไปสงบแล้วขึ้นไปสวรรค์ 이제 하나님의 그 일과 자비가 있는 거죠. คือว่ามีเมตตาของพระองค์ให้กับเขาแตกต่างกัน 자, 두 번째로 이제 다른 것은 ตกแตกต่างกันอีกครั้งที่สอง 일찍 믿은 사람들의 경우는 이게 회계적으로 말할 수는 없는데 คือว่าคนที่ยังรับเชื่อยิ่งเร็วกว่าคนที่ชีวิตสุดท้ายนั้น 케이스 바이 케이스로 이게 다 다르기 เพ 때문에 ราะว่าทุกคนจะไม่เหมือนกัน 회계적으로 말할 수는 เพ 없는데 ราะว่าอันนี้เป็นลักไม่ได้แต่ 그럼에도 불구하고 대부분 일찍 부르는 경우는 하나님께서 그를 통해서 어떤 일을 하시는 목적을 가지고 부르시는 경우가 많습니다. คือว่ามีพระประสงค์ของพระองค์คนที่เลือกไว้ก่อนนะครับมีเป้าหมายให้กับเขาแล้วเลือกเร็วกว่าคนนั้น 죽기 전에 믿는 사람들은 자기 생명만 겨우 건진 거죠. พวกคนที่คนตายเชื่อพระเยซูนั้นก็เขาก็รอดแค่นี้แค่ชีวิตนี้แหละคือไม่มีการปรับแน่ 그러나 좀 더 일찍 믿는 사람들은 그를 통해서 하나님의 크신 일을 하신 거죠. แต่คนที่เชื่อคนนั้นนะครับเขาพระเจ้าให้มีโอกาสและพระเจ้ามีเป้าหมายให้กับชีวิตของเขาด้วย 그래서 이제 하나님 앞에 가서 상급의 차이가 있다 이렇게 เล 보세요. ยแตกต่างกันเป็นบางเด็ก 그럼에도 불구하고 우리가 이 지옥이 너무나 엄청나기 때문에 지옥을 면했다는 그 자체로서 우리는 어마어마한 복을 받는 것입니다. อย่างไรก็ตามนะครับเราได้รับความรู้นั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สูงสุดสำหรับชีวิตของมันนะครับอย่างไรก็เราก็ได้รับของเราก็เป็นยิ่งใหญ่นะครับค
คือเพราะว่าได้รับความรอดกับความในนี้เป็นอาจจะคนละอย่างแต่คนที่ยังไม่ได้รับความคนที่ยังไม่ได้รับความรอดนั้นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับความในนั้นความในคือคนที่ได้รับความรอดเท่านั้นที่รับได้นะครับโอกาสหรือไม่โอกาสก็อีกส่วนหนึ่ง 지금 도움이 되십니까? เข้าใจได้ไหมครับ 네, 그렇습니다. แต่นอกจากนี้ก็มีด้วยนะครับ 예를 들어서 누가복음 23장에 보면은 예수님이 이 강도가 이쪽 강도가 있었는데 한쪽 강도가 믿었죠. คือลูกาบทที่ 23 นี้เป็นพระเยซูยอมสู้สิ้นประชนไม่กำเพ็ญนั้นทางขวาและซ้ายเป็นมีคนจรใช่ไหมครับหนึ่งคนเชื่อหนึ่งคนไม่เชื่อใช่ไหมครับ 그 사람 죽기 직전에 믿었잖아요. หนึ่งคนนี้เป็นก่อนเป็นตายเขาเชื่อพระเยซูใช่ไหมครับ 이런 경우는 하나님의 경륜 속에서 그렇게 됐다고 믿습니다. คือนี่เป็นมีเพียงการควบคุมจากเขาเชื่อพระเยซูได้ 강도는 오늘날도 열심히 전도하고 있다고 생각지 않으세요? คือว่าแต่คนที่ยอมรับพระเยซูนั้นเขาเป็นคนไม่ดีใช่ไหมครับแต่เขายังปากกันในปัจจุบัน 제가 전도할 때 그 강도 이야기를 많이 사용합니다. เข้าใจไหมครับคำพูดนี้เข้าใจไหมครับเขาที่ตายคนนั้นก็คือคนนั้นจบแล้วแต่ว่าเราใช่ไหนปัจจุบันให้พูดเขาไม่ได้พูดแต่ว่าส่วนไหน 그래서 히브리서 11장에 죽었으나 믿음으로 말한다는 뜻입니다. คือฮิบรูบทที่4แปลว่าเขาตายแล้วนะครับแต่เขาแสดงออกเป็นความเชื่อ 예, 성경은 그래 이와 같이 조금 일했는데 큰 상급을 받는 경우도 있습니다. แต่เขามีงานรับใช้พระองค์มีน้อยนะครับแต่มีผลใหญ่ผลใหญ่ 성경에 과부가 두뇌뿐 간단한 연금을 했지만 그 일이 오늘날 얼마나 많은 사람들에게 위로가 되죠. มีแม่ใหม่นะครับเดยิ่งใหม่นะครับเขาถวายแค่เงินส่งเหรียญใช่ไหมครับแต่ว่าเงินส่งเหรียญไม่มีคุณค่าอะไรนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะการกระทำของเขามีผลยุคในเวลานี้ด้วยเขาใจะแบบเขาทำน้อยแต่มีผลใหญ่ 예, 이 말씀 드렸습니다. เข้าใจไหม 그 질문했던 내용일지라도 자기가 이해가 덜 되면 또 질문해 주세요. คือว่าอาจจะมีคนทำมาคนแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่เข้าใจก็ทำอีกก็ได้นะครับคือเช่นคนนี้ทำให้กับผมนั้นทำอาจารย์นะครับก็ทำอีกก็ได้นะครับไม่เป็นไรเรื่องเดียวกันก็ทำอีกก็ได้ ถามพระคัมภีร์สักข้อหนึงนะคะ ครับ ยากอบบทที่2 ข้อ 17 ค่ะ ความเชื่อก็เช่นกัน ถ้าไม่ประพฤติตามก็ไร้ผลตรงนี้นะคะเราเป็นคริสเตียนแล้วถ้าเราไม่ประพฤติตามเนี่ยคำว่าไร้ผลเนี่ยหมายความว่าอะไร ยาวก็บทที่สอง ยากอบบทที่2 ข้อ 17 ความเชื่อก็เช่นเดียวกัน เข้าใจ ถ้าไม่ประพฤติตามก็ไร้ผล 야고보서 2장 17절에 있습니다. 하나님들이 주님이다. 이거를 이제 뭘 의미하는 거예요? 예, 찾아보십시오. จะได้ไปสวรรค์ไหมคะ 이것이 천국과는 관련이 있는 말이라고 들었어요. 천국과는 관련이 있는 네, 관련이 있습니다. 그와 몽나캅 งียบก่อน 무슨 기호나캅 물론 이 야고보서는 예수님을 믿는 사람들의 삶에 관한 얘기 나오고 있어요. ความดีนะครับแต่จริงๆแล้วฉบับยาวนั้นนะครับเรียนให้ไม่ได้เป็นคริสเตียนไม่ใช่เป็นคริสเตียนก็จริงนะครับ 그럼에도 불구하고 믿음의 원리는 같다 이거. แต่ละคำสอนนี้เหมือนกัน 여기 야고보서를 자세히 들여다보면은 자세히 보면 답이 나옵니다. คือเมื่อเราจะสังเกตดูก็เราจะมีรับคำตอบได้ 이 뭔 말이냐면은 17절, 18절을 보면은 읽지 않고 말씀드리겠어요. 보면은 믿음으로 구원받는다. 믿음으로만 구원받는다 이런 말이죠. คือว่าสรุปได้เลยว่าเราได้รับความรอดโดยความเชื่อนะครับ 그런데 그가 정말 믿었느냐는 문제는 행함을 통해서 변화를 통해서는 안다 이거. แต่เราได้รับความรอดโดยความเชื่อนะครับแต่
ยืนยันหลักฐานที่เขาได้รับความรู้นี้ต้องมีปฏิบัติตาม 예를 들어서 บางคนนี้ไม่มีผล 예를 들어서 이웃집 사람이 여기 전도집에 와가지고 예수님이 내 주를 위하여 죽었어요. 고맙습니다. 감사합니다. 믿었어요. แล้วคนว่าคนนี้เนี่ยมาร่วมแล้วก็วันที่ได้เข้าเปอร์เซ็นต์แล้วเขาเชื่อพระเยซู 그리고 눈물도 เขา 흘렸어요. น้ำตาไหล 정말 예수님 나 때문에 죽어서 고맙습니다. ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูยงสู้ใต้เทเรา 근데 그 다음 주일날 이럴 때 전혀 교회에 나온다든지 또 성경을 배우러 온다든지 그런 게 없어요. แล้วน้ำจากตรงนั้นกลับไปแล้วไม่มาอีก 그 믿음이 그 사람의 믿음이 그를 구원하겠는가요? คือว่าความเชื่อคนนั้นที่เขาช่วยรอดได้ไหมได้ไหมครับ 아무리 생각해도 입으로만 믿은 거죠. คือว่าแท้จริงคือเขาเชื่อแต่ปากเท่านั้นสามเท่านั้น 그게 이 야고보서는 지금 그 믿음의 본질이 뭐냐 이렇게. คือที่นี่บอกว่าการลักษณะของความเชื่อคืออะไรอธิบายเรา 하나님이 아브라함에게 본토 친정 아버지 집을 떠나 내가 제게 지시할 땅으로 가라 그랬어요. พระเจ้าบัญชาให้กับอับราฮัมจงออกไปเมืองของตนเอง และคุณจะไปเราชี้ให้เมืองนั้น 하나님 아버지 가겠습니다. ตอนนั้นอับราฮัมบอกว่าโอเคไปครับ 가는 대로 가겠습니다. ก็ตามที่คำบัญชาของพระเจ้า 저녁에 사라 자기 아내에게 이야기했습니다. แล้วก็คือเขาออกไปแล้วคุยกับภรรยาของเขาชื่อซารา 아내가 나는 못 가. 그래요. แล้วภรรยาบอกว่าฉันจะไปเธอคุณเหลือเราไม่ไป 난 죽어도 못 가. ไม่ไปนะจนจะตายไม่ไป 그럼 이제 아브라함이 떠나지 않았으면 이스라엘 역사가 이루어졌나요? ดังนั้นถ้าอันนี้เป็นโยกตัวอย่างนะครับ แต่ภรรยาของเขาไม่อนุญาตไปนะแล้วก็อับราฮัมไม่ได้ออกไปนะก็ตอนนี้ประเทศอิสราเอลขึ้นไหม 그러니까 오늘 이 야고보서를 통해서 믿음의 본질이라는 게 뭔가를 배워야 해요. คือว่าเมื่อเราจะอยากคงดีว่าความเชื่อที่แท้ลักษณะของแท้คืออะไรหลักคำสนที่ใหญ่อะไรบ้าง 여러분들이 예수님이 내 주를 다 용서해줬다고 난 믿습니다. 구원받습니다. 말했어요. ก็ทุกคนจะบอกว่าพระเยซูยอมสูญสิ้นประจำเพื่อความรักของเรา 그런데 집에 돌아가가지고 나 또 죄를 지는 것 보니까 지옥 갈지도 몰라. 그러면 그 이상하잖아요. เมื่อโยมกลับแล้วนะครับ แล้วก็เขาคิดมาเลยทุกวันนี้แล้วเป็น 그게 เรา 구원받, ยังไม่ได้รับความรอดใช่ไหม 그게 구원받은 거냐 이 말이에요. เขามีการสงสัยอย่างนั้นยังไม่ได้รับความรอด 아닙니다. 구원받은 사람은 내가 이렇게 죄를 짓고 잘못하지만 그래도 주님이 나를 죄 용서해 주셔서 주님 내가 앞으로 더 잘 살게 해주십시오. 이렇게 말해요. คือว่าแม้ว่าเขาจะลงผิดนะครับแต่ขอบคุณที่พระองค์ทรงช่วยให้เราเราอยากจะพยายามต่อสู้ไป 그게 믿음의 본질이에요. นี่คือเป็นหลักคำสอนที่ความเชื่อแท้ 한 가지만 더 말씀드리겠습니다. เพื่อมี 내가 우리 형제님 내가 사랑합니다 그랬어요. แล้วก็เราบอกว่าเรารักเธอ 난 형제님을 너무 좋아해요. เรารักทุกคนมาก 사랑합니다. รักคุณมากครับ 그런데 이 형제님이 지금 그냥 돈이 없어서 밥을 못 먹고 있어요. แต่เขานั้นที่ตอนนี้ลำบากแล้วไม่มีเงินไม่มีอาหารกิน 너무 어렵게 살아. เขาก็เป็นจนอย่างจน 근데 나는 우리 집에 돈이 많아. แต่ที่บ้านเรามีเงินที่เก็บไว้ถึงที่ฟ้า 근데요 쌀 한 푼도 안 사다 주면 그게 사랑인가요? แล้วเราไม่มีซื้อข้าวให้กับเจกเขานั้นอันนี้เป็นความรักแท้ไหม 그게 믿음인가요? อันนี้เป็นความเชื่อไหมครับ 아니잖아요. 지금 야고보서는 그걸 얘기하는 거예요. คือพูดถึงที่ยาโคบบทที่2ข้อที่17 18นั้นอย่างนี้นะครับ 이 구원 문제뿐만 아니라 삶의 문제도 그렇습니다. นี่คือเป็นเกี่ยวกับการได้รับความรอดและการดำเนินชีวิตด้วยทั้งเกี่ยวสองอย่าง 이해가 충분히 되십니까? เข้าใจไหมครับ 그래서 야고보서 이 말씀은 믿음이 무엇이냐? คือพูดถึงหมายถึงความเชื่อคืออะไร 우리는 믿음으로만 문 받는데 คือว่าเราได้รับความรอดคือด้วยความเชื่อเท่านั้น 진짜 믿음이 뭐냐? คือว่าความรักความเชื่อที่แท้คืออะไรอธิบายด้วย 이번에 와서 지용서 받은 것을 너무 고맙고 감사해서 즐거워했던 사람들이 있다면 ถ้ามีใครที่ได้รับความรอดปัจจุบันนี้เนี่ย 다음에 제가 또 여기 방문한다는 소문이 들리면 쫓아올 것입니다. คือว่าคนที่ได้รับความรอดนี้ครั้งนี้นะครับอีกต่อไปเราจะมาอีกครั้งหนึ่งก็เขาก็มาร่วมกับเราแน่นอน 그
그걸 믿음이라고 해요. เราเรียกว่าอันนี้เป็นความเชื่อ 근데 쫓아오지 않고 뭐 왔대? 왔어? 그냥 알았어 하고 관심 없다면은 그 지난번에 믿었다고 하는 건 거짓말인 거 아닌가 싶어. มีใครที่อาจารย์ตาประกาศดีว่าเราจะประชุมอีกนะประชุมพิเศษอย่างนี้นะเดี๋ยวว่ามาก็ได้ไม่มาก็ได้แล้วแต่เขาแต่งานความเชื่อที่แท้หรือเปล่า 믿음은 그런 게 아니야. ความเชื่อนี้ไม่ได้เป็น 믿었으면 행동이 따르는 거다. คือว่าเราเชื่อแล้วต้องมีปฏิบัติตาม 믿음으로만 구원받지만 이게 진짜 믿음인가는 행위로 나타나는 거다. เราได้รับความน้อมก็เป็นความเชื่อเท่านั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับปฏิบัติตามแต่ให้ยืนยันหลักฐานนี้ต้องปฏิบัติตามนะครับ 여기까지 말씀드리겠습니다. ประมาณนี้นะ 더 듣고 싶으시면 이 문제에 대해서 더 말씀드릴게요. 확실하게. ผมเชื่อแล้วน้องกิ๊ฟเนี่ย ขอต่อจากคำถามเมื่อกี้นะครับ อ่า แล้วเมื่อเราได้รับความเมื่อเรารับเชื่อแล้วใช่ไหมครับ ครับ แต่เราไม่มีการปฏิบัติตามขององค์พระเยซูคริสต์เลยเราก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปทำเหมือนคนปกติทั่วไปเมื่อวาระสุดท้ายเรายังจะได้รับความรอดไหมครับหรือว่าต้อง 이게 믿음으로 구원을 받았다고 할 수는 있는데 그 삶에서 예수님이 나타나지 않고 좀 흘러가는 믿음은 나중에 주님이 심판하실 때 의인으로 드러나는 일이 네, 일단은 에베소 1장 13절을 봐야 할 것 같습니다. 하이라포트 에베사 보티는 아주 좋은 질문을 해주셔서 감사합니다. 포모티 감사합니다. 13절. 에베사 보티는ข้อ 13 มันควรจะช่วยอะไรบ้างเอเฟซัสบทที่1ข้อ 13เอเฟซัสบทที่1ข้อ 13นะครับเชิญครับและในตรงนั้นทำทั้งหลายก็ได้หวังใจเช่นเดียวกันเมื่อท่านได้หวังพระวจนะแห่งความจริงคือเข้าประเสริฐในเรื่องของรอดของท่านและได้เชื่อในพระองค์แล้วด้วยท่านก็ได้รับการนิมิตไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญา 성령으로 여기 보면 성령 도장을 찍었다 이런 말씀. 도장 찍었다. ที่นี่บอกว่าทับตราไว้พระวิญญาณ 이 나라에도 도장 찍습니다. แล้วหลังจากนี้มี이해는 해요. 예, 그러니까 이게 뭔 말이냐면 제가 이 집을 제가 샀어요. คือว่าข้าพเจ้าซื้อโบนนี้นะครับโบนนี้นะครับ 그럼 อาคารนี้ 그러면 이제 이 집은 누구 온 것입니까? 내가 샀으면? เมื่อเราซื้อแล้วนี่เป็นบ้านของใครนะครับคืออาคารนี้เนี่ย 내 것이죠. ชำระแล้วซื้อแล้วเป็นของใครของคนที่ซื้อใช่ไหม 그렇죠. 참. 그러면 이제 그냥 샀으니까 내 거다 이게 아니고 이제 서류를 갖다가 이렇게 해서 도장을 팍 찍어서 팔고 사는 증명서를 만들어야 내 것이 되는 거죠. คือว่าเราซื้อแล้วชำระแล้วแต่ไม่ได้ไปสำนักงานที่ดินแล้วก็ไม่ได้ทำเอกสารเลยแล้วก็ชำระแล้วก็จบแล้วของเราไหมได้ 그래서 하나님께서 우리를 샀는데 그 산 것이 확실하다는 걸 찍는 것이 증명하는 게 뭐냐면 성령으로 도장을 찍었다. คือว่าพระเยซูและการซื้อแล้วกระทำพระเยซูและซื้อเราแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระเยซูต้องโอนกรรมสิทธิ์ของเรา 너는 내 것이다. โอนที่ดินแล้วต้องไปสำนักงานใช่ไหมแล้วก็ไปสำนักงานที่ดินว่าชื่อของอันแทนกรรมสิทธิ์เราแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแค่ซื้อแล้วก็ชำระเสร็จแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกรรมสิทธิ์เราได้ไหม พระเยซูบอกว่าทับตราไว้พระวิญญาณ 하나님께서 너는 내 것이라고 하신 거예요. เขาว่าของเรา 도장 찍은 거예요. พระเยซูทับตราแล้ว 그래서 이제 로마서 8장 8절에 보면 ให้เรากดดูลงบนที่แปด
8ข้อ8นะครับ 로마서 8장 8장 9절 ข้อที่9นะครับข้อที่9ขอโทษนะครับรวมข้อที่8ข้อ9นะครับ แต่ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในพวกคุณคุณก็ไม่ได้ใช้ชีวิตตามสัญญาแต่ใช้ชีวิตตามพระวิญญาณแต่ถ้าคนไหนไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์แสดงว่าคนนั้นไม่ถูกของพระคริสต์ 그러니까 이게 뭐냐면 그리스도의 영역 성령이 없으면 그리스도의 사람이 아니다 그랬죠. เพราะว่าที่นี่บอกว่าถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับทั้งหลายจริงแล้วท่านก็มีได้อยู่ฝ่ายเนื้อหนัก 그 구원받으면은 이제 성령이 내 안에 들어오십니다. ถ้าเราได้รับความรอดแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในตัวเรา 요한복음 14장, 15장, 16장에서 이 문제를 주님이 구체적으로 설명하고 ก็ 있습니다. โยนบทที่14 15 16ก็อธิบายอย่างนี้ 그래서 성령이 내 안에 들어오셔요. เพราะว่าพระวิญญาณเข้ามาในชีวิตเรา 그래서 성령이 내 안에 들어오셔서 이제 증명하기 시작합니다. 나를 내 인생을 주장하기 เพ 시작합니다. ราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของเราแล้วที่นั้นพระองค์ทรงเริ่มทำงานกับชีวิตของเรา 옛날에는 아내에게 막 말하면 함부로 했고 그냥 그거 끝내버리는데 เมื่อก่อนเขาจะต่อให้ภรรยานี่ว่าว้าแล้วมันปักที่ปักขับให้ 그리고 아무 일도 없었다는 듯이 그냥 이렇게 사는 거예요. แล้วก็เขาก็ทำอย่างนี้แล้วก็ไม่มีอะไรก็ต้องดำเนินชีวิตต่อ 근데 성령께서 뭐라고 이야기하십니까? นั้นอยู่ในพระวิญญาณเข้ามาเราแล้วพระวิญญาณของเราเตือนเราว่า 나는 너를 지옥에서 건져주고 네 죄를 다 용서해줬는데 너는 왜 그렇게 했어? พระวิญญาณบริสุทธิ์จะบอกให้เราว่าเราชำระบาปของเราคงคุณแล้วแต่คุณจะทำต่อแล้วทำไมทำอย่างนี้ 우리 가슴에 성령의 소리가 들려오기 시작합니다. หัวใจของเราได้ยินสุรเสียงของพระวิญญาณ 한국의 어떤 성도는 이제 그 술을 아주 좋아했어요. มีทำมีการจองคนหนึ่งนะครับเขาชอบดื่มเหล้า 밥을 안 먹고는 살아도 술 안 먹고는 못 산다 เขา 그랬어요. ไม่กินข้าวจะอยู่ต่อได้นะครับแต่ว่าไม่ได้กินดื่มเหล้าเนี่ยอยู่ต่อไม่ได้ 그 말씀 듣고 구원받았어요. แต่เมื่อเขาได้รับการความรอดแล้ว 구원받고 나서 이제는 아유 내가 술을 끊어야 되겠다. แล้วเขาตัดสินใจว่าจะตัดดื่มเหล้า 내가 술 먹고 보면은 사람들이 나를 보고 저 예수 믿는 게 맨날 술 먹고 그렇게 비판하겠지? ถ้าเรากินต่อพวกเขาเยอะเย้ยให้เราคนที่เป็นคริสเตียนแล้วก็ดื่มเหล้าแล้ว 그런 생각이 드는 자체가 지금 성령님이 나를 말씀하시는 거예요. เขาคิดแต่อย่างนี้นี่เขาเป็นหลักฐานยืนยันว่าเขาเชื่อในเยซูแล้ว 그래서 술을 끊으려고 막 하는데 잘 안 돼. แล้วเขาจะพยายามตัดดื่มเหล้าแต่ว่าเป็นไปไม่ได้ 밥을 안 먹고는 살아도 술을 안 먹고는 못 산다니. เขาจะไม่กินข้าวก็อยู่ต่อได้เลยไม่กินดื่มเหล้านี่อยู่ไม่ได้ยาก 그 끊기가 쉽지 않잖아요. ก็ตัดยาก 그래서 하나님 앞에 기도했어요. เราขอที่ทำกับพระเจ้าว่า 하나님 나 술 끊게 해주세요. ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าจะตัดดื่มเหล้า 나는 끊을 수가 없는데요. ข้าพเจ้าไม่สามารถตัดได้ 그러니까 친구들이 술 먹자고 그러니까 그냥 믿었는데 믿은 성도인데 친구들이 술 먹으러 가자 그러니까 따라가서 이제 같이 앉아서 이제 술 먹어요. แล้วมีเพื่อนสนิทกันนี่ว่าเรียกว่าไปดื่มเหล้าด้วยกันแล้วก็เราไปตามไปแล้วก็จะดื่มเหล้า 이 사람은 술을 먹어도 굉장히 많이 먹어도 괜찮은 사람이에요. คนนี้นี่ดื่มเหล้าเท่าไหร่ก็ไม่เมา 그날 근데 술을 딱 한 잔하고 2잔 먹었는데 꽉 토한 거예요. แล้วในวันนั้นเขาจะกินดื่มเหล้าแค่จานเกี๊ยวเดียวไม่เป็นไรเกี๊ยวที่ส่งแล้วก็อ้วกแล้ว 깜짝 놀래가지고 오늘 먹지 마라 이렇게 เรา 해서 ตกใจแล้วก็เพื่อนทุกคนบอกว่าไม่เพื่อนไม่ต้องกิน 근데 며칠 있다가 또 이제 술 먹으러 가니까 자기 따라갔어요. แล้วอีกหลายวันก็เขาก็เชิญมาแล้วก็เขาตามไป 오늘 근데 또 술 한 잔, 술 2잔을 딱 이렇게 먹는데 또 막 투했어요. แล้วตอนนั้นก็เป็นแก้วที่หนึงก็โอเคแก้วที่สองก็อ้วกอีก 그렇게 잘 먹던 술이 이제 술만 먹으면 토하네. คือเขาจะเก่งมากเรื่องนี้แต่ว่าแค่แก้วที่สองก็ไม่ได้ 이 친구들 소문이 다 났어요. แล้วอันนี้เป็นที่ทุกคนจะรู้แล้ว 저 녀석 보면 우리 술 먹는데 기분이 안 좋아. ดังนั้นเขาสรุปว่าค
คนเพื่อนคนนี้มาว่าเขาอ้วกแล้วเขาไม่สนุกเนาะ จริง ถ้าเขามานี่เราไม่สนุก 쟤는 안 왔으면 좋겠어. คือเขาบอกว่าเอ้ยเขาไม่มาดีกว่าเราร่วมเรา 지금 주님을 잘 섬기는 훌륭한 성도예요. ตั้งแต่เวลานั้นตัวไปเขาตัดดึงเราได้และตอนนี้ก็พยายามสักซ์ซื้อรับใช้ผม 그래서 성령이 우리를 도우신다는 말씀. นี่คือว่าพระองค์ยังช่วยให้เรา 그러니까 주의 여기 성령께서 계셔서 우리를 도와주는 ไว้ 거예요. บอกพระวิญญาณสวมกับเราแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยสามารถความสามารถขึ้นเราได้ 그래서 구원받았다는 거 안 받았다는 건 성령님 인도하신 있느냐 없느냐 그건 알아요. ผมเมื่อเราเขาได้รับความรอดหรือไม่เรารู้ได้ว่าดูชีวิตของเขามีผลพระวิญญาณหรือไม่เรารู้ได้ 그래서 이제 ไม่จริงถึงว่าวันสุดท้าย 저는 한국에서 이제 목회를 하고 있어요. เราจะรับใช้ในที่เกาหลีนะครับ 어떤 청년이 와서 이제 자기 믿었다고 구원받았다고 해요. มีลุงเข้ามาว่าเขาให้เราความรอดแล้ว 그러면 이제 다 따뜻하게 영접하고 사랑하고 다 해주면서 눈치를 봅니다. รับแค่ดีแล้วก็จะให้มองเขา 아, 저 사람 속에서 성령께서 역사하시는가 이렇게 잘 봐요. เราจะสังเกตว่าเขามีผลพระวิญญาณในชีวิตของเขาไหม 그래 분별을 해가지고 아 이 사람은 구원받은 게 맞다. 성령의 인도하심이 있다. แล้วเราจะมองชีวิตของเขาว่าเขามีผลพระวิญญาณแล้ว 그러면 이제 우리가 간증을 주고 그 사람에게 친미를 줍니다. แล้วเขานั้นเราพยานชีวิตของเขาแล้วเขายอมรับแล้วเราให้บัพติศมาเขา 저희 교회는 이제 한 3년째 지금 나오는 사람이 있어요. ก็มีคนหนึ่งนะครับมาร่วมประจำนี้ไป3 ปีแล้ว 이제 친미 안 줍니다. แต่ตอนนี้ยังไม่รับบัพติศมาให้เขา 왜냐하면 성령이 인도하심이 안 보여. เราไม่เห็นด้วยที่พระวิญญาณจับผมกับเขา 그런 거예요. คือนี่นะ 그래서 우리 교회는 무조건 나오면 다 성도가 아니고 정말 구원 받았는지 안 받았는지 전부 분별해가지고 하나씩 하나씩 영접을 합니다. ที่จับของเราต้อนรับให้เขาเป็นพี่น้องที่ต้องรู้ชีวิตญาณของเขามีผลประโยชน์ของพระวิญญาณไหมแล้วรับบัพติศมาแล้วก็ต้อนรับเป็นพี่น้องสมาชิกของที่จับของเรา 그래서 우리가 분별을 해가지고 아 이 사람은 정말 믿었어. 오늘 분별이 되면은 회의를 해가지고 그 사람을 교회 성도로 영접을 합니다. คือว่าเราเห็นผลพระวิญญาณในชีวิตของเขาแล้ว เราตัดสินใจคนเดียวไม่ใช่ในผู้นำที่คุยกันนะครับว่าเราให้บัพติศมาดีกว่าเราก็ตัดสินใจแล้วว่าให้บัพติศมา 그런 사람에게 이제 친미를 줍니다. คนที่มีชีวิตมีพยานชีวิตในของเขานั้นเราให้บัพติศมาและต้อนรับเป็นสมาชิกของ 그때부터 우리는 형제님, 자매님하고 호칭을 합니다. ตั้งแต่เวลานั้นเราเรียกได้ว่าเขาเป็นพี่น้องในคริสต์ 근데 그렇지 않은 사람들은 1년 나오고 2년 나와도 선생님, 아저씨, 아주머니 그렇게 말하고 แม่เดี๋ยวเรียนจุฬามันแม่เขามัน1 ปี2 ปี 3 ปีนี้เราไม่เห็นด้วยเป็นผู้ปล่อยพ้นผู้วิญญาณของเขาชีวิตนั้นเราไม่อนุญาตเขาเป็นพี่น้อง 형제 자매라고 해서 이 사도행전 우리가 사도행전이나 고린도에 보면 형제들이나 자매들아 많이 나오잖아요. คือว่าที่นั่นว่าพูดถึงในพระคัมภีร์เรียกว่าพี่น้องเรานะครับ 구원받은 것으로 분별된 사람들의 이야기입니다. คือว่าคนที่เราจะเรียกพี่น้องได้คือคนที่ได้รับความรอดเท่านั้น 여기까지 말씀드리겠습니다. ก็ประมาณนี้นะครับ 좀 이해되셨습니까? เข้าใจไหม 성령이 인도하시는 คือว่าการเราเห็นด้วยการของพระวิญญาณกับชีวิตของเขาหรือไม่คือไม่ถึงที่พิพากษาก็มีบางคนคือเขาได้ยกตัวอย่างที่มีบางคนเขาเชื่อแล้วเขาไม่มีกฎคนในพระวิญญาณเขาว่าแม้แต่คนเชื่อนี่ไม่มีคนจะมีคนที่บังคับไม่มาใช่ไหมอาจจะครูปฏิคุณเองเขานะแค่เขาพยายามทำคือว่าอันนี้เป็นหลักฐานที่ยืนยันเขาเชื่อแท้นะครับแต่ว่าถ้าเขาคุยเราไม่ไปอยู่ใช่มันไปไหนก็ดื่มเหล้าดื่มเล่นไพ่อะไรของมันเล่นไพ่ที่ขึ้นไปสวรรค์ได้เล่นเราไม่เกี่ยวกันนะครับแต่เขาอยากเชื่อเลยว่าเราต้องเลือกกันตรงนั้นแน่นอนคนที่ยืนยันหลักฐานนี้คนที่เป็นคริสเตียนก็ต้องยืนยันหลักฐานตรงนี้ไม่เพราะว่าชีวิตใหม่ไม่เพราะว่าชีวิตเก่าทิ้งทั้งหมดไม่ได้ทั้งวัฏทันที่ไม่ได้นะครับแต่ว่าทิ้งแล้วตกเป็น 예. 지금
มีเพื่อนไหมในโรงแรมอยู่ของ อาจารย์ถ้ามีเวลาจะขอถามสักคำหนึ่งข้อ เข้า นะ ก่อนคุณแม่นี่ทำอะไรเลยเข้าก่อนขอโทษนะเดี๋ยวที่รักเลย ภาษาอังกฤษก็ทานอาจารย์ If we were praying, we need to confess our sins every day. Because yesterday I understand that if we confess our sin already, no need to repentance because it's already nothing because Jesus Christ is already take our sins already. เข้าใจ ผมไม่ได้เข้าใจทั้งหมดนะทั้งหน้าเข้าใจ เดี๋ยวพยายามบอกภาษาไทย เพราะเวลาอธิษฐานค่ะต้องทำสารพัดผิดแบบก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อวานฉันเข้าใจว่าคือเป็นอดีตปัจจุบันกับอนาคตกับเป็นเป็นบาปทั้งหมดเลย ใช่ค่ะต้องเวลาอธิษฐานต้องมีสารพัดผิดแบบนะคะต้องพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนี่อยากเข้าใจค่ะ คือสารภาพก็ต้องเกี่ยวข้องกับขึ้นไปสวรรค์หรือไม่ทำนี้ คื ใช่ อ ไหม เป็นของทุกคนนี่แหละแต่แบบเด็กๆแบบเอง บาปเล็กหรือบาปใหญ่ ใหญ่กับใช่ค่ะเกี่ยวกับนั่นเลย ไม่เข้าใจคำทั้งหมด ครับง่ายๆคืออย่างนี้อาจารย์คือง่ายๆก็คือว่าเขาเข้าใจว่าบาปเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราต้องสารภาพทุกวันไหมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าพี่เชียว ค่ะค่ะ 그 말이 뭐냐면요. 지금까지 주님이 용서를 하셨다는데 과거, 현재, 미래 그 전에 그 지금까지도 지금도 또 계속 살아가고 자백을 하면서 드려야 되는다고 물어보고 있어요. 그 사람이 이어나가서 뭐라고 해야 될지 모르겠는데 오케이 봉사 감 이런คำคือเราเมื่อเรามีทำบาปเล็กน้อยหรือใหญ่ก็แล้วแต่เราต้องสารภาพบาปใช่ไหมแต่ว่าคือหลังจากได้รับความรู้แล้วหลังจากได้รับความรู้แล้วเราต้องจำเป็นไหมคือทำนี้ไหม뭐냐면 우리가 구원받을 때그 구원받을 때 우리가 또 회개해야 된다고 말하니까 그 회개를 하고 난 이후에 저 질문 똑같은 내용인 것 같은데 계속 우리가 빠른 삶을 할 때 그 회개를 또 해야 되느냐 이거 그러니까 자백이라고 하는 단어가 아니 같은 내용이에요 같은 내용 아니 자백이라는 단어가 태국어에는 같은 회개를 같이 네. 그러니까 이제 회개를 두 가지가 있다고 봐야 คือว่าการกลับใจใหม่นี่มีสองอย่าง 내가 죄이고 죄이기 때문에 지옥 갈 수밖에 없는데 하나님 앞에 돌아오는 회개가 있어요. คือว่าการกลับใจใหม่นึงคือว่าเราเป็นคนบาปเลยเราเข้าใจเรื่องพระเยซูแล้วโยมกับทางของพระองค์ 그래서 อันนี้เป็นกลับใจใหม่แรก 모든 인생들의 죄를 다 용서했기 때문에 พระองค์ทรงอภัยโทษเป็นมนุษย์ทุกคน 우리가 할 일은 하나님한테 돌이키기만 하면 구원 받는 거다. คือมีหน้าที่ของเราโยนกลับเท่านั้นที่เราจะสามารถเป็นคริสเตียนได้ 근데 구원받은 성도는 또 죄를 지을 때에 죄를 계속 회개를 해야 된다. แต่คนที่ได้รับความร้อนนั้นนะเราต้องล้างคือว่าคือชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับเลยเราต้องสารภาพบาป 그럼 여기서 무엇을 우리가 말씀드릴 수 있는가 하면은 ก็พูดว่า 재판이 성경에 재판이 두 가지가 있어요. คือว่าในการพิพากษาในพระคัมภีร์มีสองอย่างนะครับ 하나는 สองประเภท 요한계시록에 나오는데 이 하나는 이제 백보자 심판이라고 합니다. 크고 흰 보좌 앞에 심판. คือว่าในนิวรณ์นะครับคือว่าการพิพากษาของพระคริสต์ 한번 보시겠습니다. ให้เราคนดูดีกว่า 요한계시록 พระคัมภีร์นิวรณ์นะครับ 요한계시록 20장 พระคัมภีร์นิวรณ์บทที่20 12절 12นะครับข้อ12 ข้อ12นะครับพระคัมภีร์นิวรณ์บทที่20 章 12절 12นะครับบทที่20ข้อ12นะครับ
이게 지금 เจ้าได้เห็นบรรดาผู้ที่ตายแล้ว 내 것이 이제 끝날 것 같아요. และผู้น้อยยืนต่อหน้าพระที่นั่งนั้น และหนังสือต่างๆก็เปิดออกหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ก็เปิดออกด้วยคือหนังสือชีวิต และผู้ที่ตายไปแล้วทั้งหมด ก็ถูกพิพากษาตามข้อความที่จะลึกไว้ในหนังสือเหล่านั้น และตามที่เขาได้กระทำ 이 땅에 살다가 살면서 하나님을 믿지 않고 죽은 사람들 คือว่าคนที่อยู่ตัวในโลกแล้วนะครับ เขาไม่ได้เชื่อและก็ต้องตาย 그 모든 사람들의 삶이 기록된 책이 여기 책들이 비어 있다는 책입니다. คือเป็นหนังสือที่เป็นบันทึกให้ชีวิตของทุกคนนะครับ 그 사람들에게 이제 이 책들에 기록된 대로 너는 예수 믿을 수 있는 기회가 있는데 왜 안 믿었냐 하고 책망을 하고 그리고 멸망의 지옥에 보내는 것입니다. คือว่าคุณมีโอกาสที่เชื่อพระเยซูได้แต่คุณไม่เชื่อแล้วต้องมีบันทึก 이것이 이제 안 믿는 사람들이 심판받고 지옥 가는 것입니다. คือพูดถึงที่คนที่ไม่เชื่อ